ตัวนี้จะใส่แพลตฟอร์มด้านหลังนะครับจะใส่แพลตฟอร์มตัวนี้ยื่นมานะอันนี้ราวสแตนเลสนะครับพร้อมด้วยช่างกำลังตกแต่งสแตนเลส